ในภาษาจีนนามสกุลหลงของคนจีนมีเสียงพ้องกับคำว่ามังกรดังนั้นคนจีนผู้มีนามสกุลหลงมักจะตั้งความปรารถนาในปีนี้ตามความเชื่อมังกรครองฐานะพิเศษในเทพนิยายของจีนหรือเล่ากันว่าสามารถควบคุมธรรมชาติได้หลายปีมานี้ยังเป็นนามสกุลของคนจีนในหลายพื้นที่ด้วยอย่างในอำเภอกู่จ้างจังหวัดปกครองตนเองชนชาติถู่เจียงชนชาติเหมียวเซียงซีมณฑลหูหนานประชาชนส่วนใหญ่มีนามสกุลหลงในหมู่บ้านปีจุ่ยของอำเภอนี้มีชาวบ้านมากกว่า600คนหลง在我的心中一直是尊贵高尚有不服输的精神นายหลงหลิงจือชาวบ้านหมู่บ้านนี้ได้กล่าวว่าในหมู่บ้านของเขากว่า 90% ของชาวบ้านนั้นมีนามสกุลคำว่าหลงด้วยโดยเชื่อว่ามังกรมีจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ขณะที่ในหมู่บ้านถางหนานของมณฑลเจียงซีประชาชน156ครัวเรือนในจำนวนนี้มี155ครัวเรือนมีนามสกุลคำว่าหลงชาวบ้านนิยมเขียนผู้กันตัวอักษรคำว่าหลงและเชิดโคมไฟมังกรเพื่อฉลองปีมังกรด้วยตัวเลขสถิติแสดงว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงตั้งแต่ปีค.ศ. 1368ถึง1644จำนวนคนจีนที่มีนามสกุลคำว่าหลงนั้นได้เพิ่มจาก 120,000 คนเพิ่มขึ้นเป็น 2,800,000 คน